you apply cho course CSP program nó lịch ra nó. OK ขอ CSP program นะนี่ apply นะเจtrong cáiอยากเลยขอequip program นี่ได้พี่เราทำมันเลยเท่าในตัวนะจะช่วยลูกเขาเนี่ยยอดตัวเขาไปทำการนอนยอดจงฟื้นขอ program จะช่วยลูกเขาเนี่ยยอดเป็นการนั่นยิ่งมั่วอีลูก office ว่าจีเราหมู่ป้าจะลูกเขาเนี่ยนะแต่ในช่วงมือใช้ของ Google เราที่นอนได้จะใช้ไปแต่ USDA Service Center ยอดตัวเขาแม้ตั้งเขาเนี่ยน่าจะยังเติร์รอเนี่ยยอดเราลูกเขาเนี่ยคนไปซื้อใน Madison เนี่ยเขาเนี่ยยังเด้งเขาเนี่ยน่าจะใช้ไปแต่Service Center USDA Service Center ยอดตรงนั้นเด้งเขาเนี่ย Wisconsin น่าจะยังเติร์ลูก office อะไรตรงนี้จะได้มาเลยคู่มือthế cho hai tiệc cái mua chính trị nhiều nhớ lưỡi lút lá này lưỡi ô ยับโชว์ลูกหลานเลยโชว์ลูกหลานต้องประเทศมีการยังมวยลูก office อะไรในชื่ออะไรก็ให้ได้ใช่ไปแต่ USDA Service Center นะเก๋ใช่ไม่รู้ยอโลหรือใช่ไม่รู้เขาเนี่ยซื้อยังเติร์ลูก office นั่นแหละตรงนี้ได้มาเลยคู่มือตรงนั้นแล้วผมว่าจะต้องแต่ตรงนี้เนี่ย apply จะต้องแต่ในชิ้นยุ่งเท่าในยิ่งว่าเอาไปได้น้องเดาเท่าแต่ชิมาว่าในชิ้นยุ่งเท่าว่าหันว่า qualification เนี่ยอยู่จะต้องqualify 到合同上那么那这里apply 到天的 qualify 呢嘅前因喐嘅我哋聽呢要出到我最差一上呢腳過盤到啦呢我差到啦呢個才到的呢我呢當年到頭啦แต่ในชิ้นนี้จะเก็บป้านอเทียแล้วนะเก็บโจกผาเก็บไปจากมองเก็บดีกว่ายังจะเจอตัวให้เตาคนเดียวซื้อยังเตาคนเดียวเลยนั่นหรอแต่อยู่ยังชีอยู่ยังชิ้นนี้เก็บป้าแค่อยู่วันนี้ต้องมาได้แต่ก็อยู่ที่ชั้นมือว่าได้หายได้นอจิตซ้อมหมู่เขาขอได้ตัวได้หายได้หน่อยหมู่ว่าได้หายในก่อนจิตซ้อมก่อนเลยนะแต่เราคุยอยู่เองแต่ซื้ออย่างไรอย่างว่า qualification แล้วก็ว่าเราอยู่ที่ qualify ตัวของพันเรานะซื้อnhà trongเคยอุจจาระ